การปฏิบัติไปในตัวทางเทศก็คือการปฏิบัติกันหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องพากันตั้งใจและเตรียมตัวไว้ให้ดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธาเนนะปมาเนนะสัญญะเมนะนัมเมนะจักเนปังกัลยาณเมภาวียังโอโคนาภิติรติติในโอกาสบัดนี้จะได้แสดงธรรมิกถาพรรณนาธรรมะท่านเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาและส่งเสริมการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแก่ท่านสาธุชนผู้ใคร่ในธรรมะปฏิบัติทั้งหลายตามสมควรเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจให้ดีได้เตรียมใจไว้ให้ดีการฟังเทศน์หรือการทำงานทุกอย่างเราต้องเตรียมเราต้องตั้งเราจะใช้แก้วเราก็ตั้งแก้วเราจะใช้โต๊ะเราก็ตั้งโต๊ะเราจะไปเรียนหนังสือทำการทำงานอะไรทุกอย่างเราก็เตรียมพร้อมแม้คนจะบวชก็ยังเตรียมกันบริขารต่างๆเราจะฟังเทศน์เราก็ต้องเตรียมสถานที่แม้จะไปไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องเตรียมโดยเฉพาะเราจะเตรียมเดินทางให้พ้นจากวัฏสงสารให้คุณเดินทางไประยะไกลเราก็ต้องเตรียมธรรมะไปเป็นเครื่องประดับใจเพื่อรักษาใจอย่างนั้นตามธรรมภาสิทธิที่ได้ยกขึ้นเอาไว้ต้นนั้นว่าพุทธาเนนะปมาเดนะสัญญะเมนะนัมเมนะจักดังนี้เป็นอธิซึ่งแปลเป็นใจความว่านักปราชญ์คือผู้มีปัญญาพึงทำก็คือที่พึ่งที่ห่วงน้ำท่วมทับไม่ได้ด้วยความมันด้วยความไม่ประมาทด้วยความสำรวมและด้วยความข่มใจนี่คือเนื้อหาสาระโดยย่ออธิบายว่าถามว่าเมธีคือผู้ฉลาดนั้นได้แก่นักปราชญ์ผู้มีความรู้ความฉลาดนั่นเองเราจะทำอะไรทำด้วยความฉลาดเมื่อกี้นี้เราคุยกันเรื่องพูดกันเรื่องการทำบุญการทำบุญก็ต้องทำด้วยความฉลาดจึงจะเป็นไปเพื่อบุญจริงๆบางทีทำแล้วทำขาดความฉลาดขาดความระมัดระวังทำแล้วก็เสียใจทีหลังเพราะฉะนั้นถ้าทำด้วยความฉลาดไม่มีวันที่จะเสียใจเพราะเราทำด้วยความถูกต้องนี่คือเนื้อหาสาระที่ลักษณะแห่งการทำบุญถ้าเราทำด้วยความเป็นผู้มีปัญญาบุญน่าจะมีทางให้เกิดหลายทางด้วยกันแต่ในที่นี้เน้นหลักสำคัญที่ว่าผู้มีปัญญาจะทำก็ทำที่พึ่งที่ห่วงน้ำท่วมทับไม่ได้ด้วยความมันด้วยความสำรวมด้วยความข่มใจอย่างนี้เป็นอาทิคนเราถ้าทำสิ่งใดแล้วเรานึกถึงเกาะหรือที่พึ่งคำว่าเกาะได้แก่อะไรเกาะภายนอกและเกาะภายในที่พึ่งภายนอกและที่พึ่งภายในห้องน้ำภายนอกและห้องน้ำภายในมีเป็นของคู่กันอยู่อย่างนี้เสมอบรรดาที่สัตว์โลกเกิดมาโดยเฉพาะมนุษย์เราเกิดมาต้องประสบกับสิ่งต่างๆมากมาเหลือที่จะบรรณาเราจะว่าแล้วเราเกิดมาแล้วต้องประสบกับสิ่งที่
มีอยู่ในโลกนี้เพราะบางอย่างมีทั้งให้คุณและให้โทษมีทั้งคนดีและคนชั่วมีทั้งสิ่งที่มีทั้งสัตว์ที่ร้ายอะไรเหล่านี้เป็นต้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราขาดที่พึ่งหรือขาดความปัญญาชีวิตของเราจะเดินทางไปในทางใดต้องอาศัยปัญญาดังนั้นการศึกษาทางโลกก็ตามทางธรรมก็ตามต้องอาศัยความฉลาดต้องอาศัยความฝึกฝนปนปืออย่างที่ดีโดยเฉพาะในที่นี้ในการศึกษาทางโลกพวกเราท่านทั้งหลายได้พากันเตรียมมาพร้อมอย่างดีแล้วจนได้ทำการทำงานเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวเป็นอย่างดีแต่ขาดที่พึ่งภายในคือธรรมะดังที่จะพูดในขณะนี้นี่แหละที่พึ่งภายนอกถ้าจะพูดแล้วพวกเรามีที่พึ่งหลายๆอย่างที่พึ่งภายนอกถ้าจะพูดก็ที่พึ่งยาวไม่รู้จักพรรณนาอย่างไรก็ไม่จบเสื้อผ้าอาภรณ์อาหารหวานข้าวที่อยู่ที่อาศัยแม้แต่ผ้าเช็ดหน้าผืนเดียวแก้วน้ำใบเดียวก็ยังเป็นที่พึ่งได้พูดถึงที่พึ่งก็จะมีมากจริงอยู่พระพุทธเจ้าว่าทั้งท่านทั้งหลายนาถาภิกขเววิหารถะท่านทั้งหลายจงมีธรรมเป็นที่พึ่งเถิดจงอย่าเป็นคนไม่มีที่พึ่งอันนี้แสดงเห็นว่าที่พึ่งยังมีความสำคัญอย่างยิ่งแม้ทางโลกต้องหาที่พึ่งด้วยการศึกษาเรียนหาวิชาความรู้ใส่ใจไว้มากๆเพื่อจะประกอบอาชีพต่างๆเพื่อไม่ให้ขาดสนนั่นเองให้เกิดความสุขความสบายในการประกอบเลี้ยงชีวิตให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขนั่นคือภายนอกเราก็ต้องศึกษาการศึกษาภายนอกเป็นอยู่เรียนมีสาขาอะไรต่างๆมากมายเราศึกษาเท่าไรก็ไม่รู้จักจบแต่ศึกษาทางธรรมนั้นมีทางจบได้หมดปัญหาอยู่ที่ไม่มีการเข้าไปยึดไปถือต่างกันกับศึกษาทางโลกดังนั้นวันนี้พวกเราได้มาหาที่พึ่งคำว่าเกาะได้แก่อะไรบุญกุศลก็ดีศีลที่เรารักษาก็ดีภาวนาที่เราได้กำลังรักษานี่ครับนี่คือเป็นเกาะคือเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเกาะภายในเป็นเกาะคือที่พึ่งบุญสรุปแล้วกุศลบุญกุศลนี้เป็นเกาะภายในห้องน้ำคือกิเลสที่ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองคุณมัวทำให้จิตใจของเราพิกลพิการไปต่างๆสิ่งเหล่านี้หรือโดยเฉพาะกิเลสต่างๆกามตัณหาภวตัณหาหรือราคะโทสะโมหะสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนห้องน้ำคอยทำลายจิตของเราดังนั้นห้องน้ำภายในจึงเป็นอันตรายกับจิตของสัตว์โลกทั้งหลายอยู่เป็นนิดไม่ว่าอยู่ที่ใดตรงกันข้ามกับที่พึ่งภายนอกเราจะหาได้ง่ายเราจะจัดสรรแต่ก็ถึงขนาดนั้นก็ยังมีอันตรายภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับสัตว์โลกไม่ว่าอุทกภัยโจรภัยอัคคีภัยวาตภัยภัยต่างๆเหล่านี้ก็พอจะหลบหลีกได้บางเป็นบางการบางทางบางข่าวแต่มรณะภัยที่สำคัญต่อชีวิตของสัตว์โลกไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงได้จำเป็นจะต้องประสบทุกคนที่เกิดมาในโลกแต่ว่าโลกของเรามักจะคิดว่าเดี๋ยวนี้หมอเจริญพวกพยาบาลเจริญคนเพิ่งเกิดมาก
ไม่สามารถจะรักษาโรคต่างๆให้หายได้แต่ถึงขนาดนั้นบางคนก็ยังว่าเดี๋ยวนี้มนุษย์เราเกิดมากกว่าตายที่เอาสถิติหรือเอาระยะเท่านั้นเองความจริงเกิดเท่าไรก็ตายเท่านั้นไม่มีมากไม่มีน้อยมีค่าเท่ากันหรือมีความสมดุลเท่ากันดังนั้นเราจะไปหวังว่าจะเกิดมากเกิดน้อยสมมติเราพึงทำความเข้าใจว่าเกิดเท่าไรก็ตายเท่านั้นสัตว์โลกเราจะสังเกตได้ว่าชีวิตหนึ่งเอาตัวเราเป็นเกณฑ์เอาคนที่ใกล้ชิดที่เราเห็นอยู่ถ้าเกิดมาแล้วนี่ก็ตายด้วยกันทุกคนเห็นกันอยู่เป็นสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของเราอยู่ตลอดเวลาวันหนึ่งเราจะปรากฏหรือได้ยินข่าวของคนตายนี่อยู่เป็นประจำหรือถ้าจะว่าแล้วเราทุกคนเนี่ยก็ตายอยู่ทุกวันตายอย่างอ่อนส่งตายจากเป็นความเป็นเด็กมาเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่คือการตายตลอดถึงตายจนหมดลมหายใจนี่คือความตายของมนุษย์ของสัตว์โลกเป็นอยู่อย่างนี้แหละปัญหาเราจะทำอย่างไรเราต้องมีปัญญาคือมีที่พึ่งดังที่กล่าวแล้วคำว่าที่พึ่งจึงที่อาศัยคือบุญกุศลพวกท่านทั้งหลายเมื่อกี้นี้พวกเป็นประธานได้บอกหรืออาตมาก็ได้นำข่าวบุญมาบอกในด้านการสร้างบุญสร้างกุศลก็พากันทำทุกคนในด้านวัตถุในด้านการให้ทานอันนี้ก็เป็นที่พึ่งอีกอันหนึ่งเราจะเห็นได้คนเราอยู่ด้วยกันถ้าเป็นคนที่มีบุญมีกุศลอยู่ร่วมกันอยู่อย่างมีความสุขความสบายคำว่าบุญก็คือความสุขที่เราแปลกันว่าสุโภคุญญสัพพุจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้เราต้องการบุญด้วยกันทุกคนไม่ว่าจะทำอะไรถ้าเราเรียนได้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ดีเราก็ว่าถือว่าคนนั้นมีบุญคนมีโอ้สวยรวยทรัพย์เราก็จุดตรงนั้นเป็นคนที่มีบุญตลอดถึงคนที่มีความเมตตาความมีต่อชาวโลกใจบุญทุนทานเราก็ไปชมถึงจิตใจเพราะงั้นจะดูที่ใจที่มีความเป็นบุญเป็นกุศลแสดงออกทางภายนอกทางการกระทำก็ดีทางพูดก็ดีแต่ล้วนแต่เป็นอุบายมาจากจิตที่ได้อบรมอยู่แล้วหรือจิตที่เป็นบุญเราจะเห็นได้คนเกิดมาในโลกนี้มีคนรวยคนจนเสมอกันอยู่อย่างนี้แหละคือคำว่าเสมอนั้นไม่ได้มามันรวยก็รวยเสมอกันจนก็เสมอเก็บอย่างนี้ก็หาไม่ได้หมายความเป็นสิ่งปรากฏสืบเนื่องมาจากบุญกุศลที่เราสร้างไว้ต่างๆกันให้เป็นไปอย่างนี้กรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมมังสัตเตวิปัสสติกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เป็นไปต่างๆกันเราจะเห็นได้ว่าเกิดจากบุญกุศลสร้างมาแต่ก่อนภูเพกตปุญญาตาเราได้รับความสุขความสบายทุกวันนี้ก็เคยเป็นผู้มีบุญทำมาในชาติก่อนในขณะนี้เรากำลังสร้างบุญสร้างกุศลต่อเรียกว่าอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบเป็นอยู่อย่างนี้ที่จะทำให้มีความเจริญทำให้มีความสุขความสบายเพราะเราตั้งตนไว้ชอบในธรรมะที่ถูกต้องแต่ว่า ที่จิตใจของเราที่แท้จริงแล้วอยากจะให้เข้าใจเรื่องบุญอย่างชัดเจนกว่าที่เราเข้าใจนั้นความชัดเจนของบุญคือความสะอาดของจิตนั่นเองบุญกุศลคือความฉลาดของจิตหรือความสะอาดของจิตเมื่อจิตของเรามีความฉลาดจิตของเรามีความสะอาด
ก็คือนั่นแหละคือตัวบุญที่แท้จริงดังจะเห็นได้ว่าคนที่มีความเมตตาปราณีต่อกันมีความขยันหมั่นเพียรจะหาที่พึ่งก็เพราะเป็นคนที่มีบุญหรือเป็นผู้ที่มีจิตใจสะอาดนั่นเอง เราจึงต้องพากันมาอบรมจากวันนี้พวกท่านทั้งหลายถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอันประเสริฐเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้วยังได้มาบำเพ็ญเพียรกุศลได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมอบรมฝึกฝนจิตใจของเราให้มีความสะอาดอยู่เสมอดังนั้นที่ว่าพุทธาเนนะหมายถึงความขยันแต่ตัวสิ่งที่เราที่จะพึงได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรอุตสาหะหมายถึงความอุตสาห์พยายามหรือถ้าจะพูดในหลักปัจจุบันคือหลักทิฏฐธรรมิกถประโยชน์คนเราจะอยู่ร่วมกันอยู่อย่างไรก็แล้วแต่ประโยชน์จะมีความสำคัญแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเน้นเรื่องประโยชน์ที่พึงจะได้ร่วมกันแต่ตลอดถึงการบริหารประเทศชาติบ้านเมืองถ้าเรามีประโยชน์ร่วมกันประเทศชาติเราก็เจริญแต่ครอบครัวของเรามีประโยชน์ร่วมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เป็นไปเพื่อความเจริญแต่ถ้าประโยชน์ขัดกันเมื่อไหร่ไม่ว่าครอบครัวไม่ว่าประเทศชาติบ้านเมืองโลกขัดกันก็มีความยุ่งยากพอสมควรเพราะฉะนั้นทันเรื่องประโยชน์ที่สำคัญอย่างยิ่งคือให้เรามีความขยันหมั่นเพียรผู้อยู่ในหน้าที่การงานอะไรก็ให้มีความขยันในหน้าที่การงานนั้นอย่างเช่นผู้มีหน้าที่ในการศึกษาก็มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเรียนทำหน้าที่ของตัวเองคนที่มีหน้าที่ในการสอนก็มีความขยันหมั่นเพียรในการสอนพวกข้าราชการทุกหน่วยงานมีหน้าที่อย่างไรก็เราตั้งใจทำงานสัดส่วนนั้นด้วยความขยันหมั่นเพียรผู้ที่จะไปสู่โลกหน้าคือตั้งใจรักษาศีลภาวนาก็มีความขยันหมั่นเพียรจึงจะได้ที่พึ่งที่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราอาศัยการไปอบรมการฝึกในหลักที่ท่านวางไว้แบบปริยัติอุทธานะถึงความหมั่นแต่แล้วอารักขาหมายถึงอารักขาสัมปทาถึงความด้วยการรักษาคุณสมบัติที่ไว้การศึกษาเราเรียนมาอย่างไรการภาวนาการทานศีลอย่างที่พวกเราทำขณะนี้เรารักษาคุณงามความดีรักษาวิชาความรู้ของเรารักษาหน้าที่การงานไว้อย่างดีนี่จะเป็นไปเพื่อความเจริญเป็นไปเพื่อที่พึ่งเมื่อการเป็นอย่างนี้เรารู้จักช่วยทำกิจที่ควรทำช่วยกันอัตถจริยาประพฤติประโยชน์แก่ส่วนรวมการเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่ชีวิตของเราเรียกว่าเราตั้งอยู่ในประโยชน์เราจะพึงได้ประโยชน์ร่วมกันอย่างนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องหาสิ่งเหล่านี้มาให้เป็นที่พึ่งแก่เราอย่างต่อเนื่องไม่ให้ขาดตกบกพร่องแต่เราเมื่อมีความขยันหมั่นแล้วก็ต้องตั้งใจอยู่ในความไม่ประมาทคนที่มีวิชาความรู้มีวิชาความรู้เรียนได้มากๆมีหน้าที่การงานที่ดีแต่สำคัญคำว่าประมาทตรงกันข้ามคงความไม่ประมาทคำประมาทนั่นน่ะเป็นทางแห่งความตายนั่นเมื่อเป็นอย่างนี้เราจะรักษาอย่างไรที่ไม่ให้ประมาทเราจึงจะได้ที่พึ่งที่ดีคำว่าประมาทหมายถึงขาดสตินั่นเองคนที่มีวิชาความรู้มากมายเรียนจบแต่จะคิดฉลาด
เสียแฝงปันนั้นสัพพันใดถ้าขาดสติคือประมาทเมื่อไรก็เป็นอันว่างานทุกอย่างจะทำให้เสียคนทำการทำงานต้องมีความประมาทคนขับรถก็เกิดถ้าประมาทก็ทำงานทุกอย่างให้เสียดังนั้นที่ท่านว่าไม่ให้ประมาทคือให้มีสตินั่นเองทำงานด้วยความไม่ขาดสติคือทำงานด้วยปัญญาทำงานด้วยมีสติสิ่งเหล่านี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้เราได้เกาะได้มีเกาะในที่พึ่งอย่างดีในหลักที่ท่านบอกว่าไม่ประมาทคือประทานสี่อย่างเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในจิตใจเหมือนเรารักษาเสื้อผ้าที่อยู่ที่อาศัยของเราไม่ให้สกปรกนั่นเองเมื่อมีความสกปรกในจิตใจของเราไปนี่คืออุปมาเปรียบเทียบภายนอกเมื่อจิตใจของเราเกิดความประมาทพลั้งเผลอเมื่อไรเราก็พยายามใจไม่ให้เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็พยายามละสิ่งเหล่านั้นให้ออกไปจากจิตใจก็จะได้เกิดประโยชน์เรียกว่าปหานปทานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อเราเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วเพียรกุศลที่ยังไม่เกิดก็ให้เกิดขึ้นในจิตในใจอย่างที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวันนั้นคนที่ทำด้วยความฉลาดย่อมเป็นผู้ที่มีกำไรของชีวิตเราไม่ประมาทเมื่อเรารักษาสิ่งเจริญกุศลที่ยังไม่เกิดก็ให้เกิดคุณงามความดียังไม่มีก็ให้มีขึ้นเราก็รักษาไว้อย่างนี้แหละชื่อว่าเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเมื่อเราไม่มีประมาทก็คือสำรวมระวังเมื่อสำรวมระวังสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราแต่เป็นทางตาก็ดีตาหูจมูกลิ้นกายใจสิ่งต่างๆเหล่านี้มากระทบตาของเรารูปจะสวยจะงามไม่จะเป็นอย่างไรสำคัญอยู่ที่ตาเสียงจะเพราะจะไม่เพราะอย่างไรก็สำคัญอยู่ที่หูอะไรเหล่านี้เป็นต้นปัญหาสำคัญที่ว่าเราจะระมัดระวังสิ่งเหล่านี้อย่างไรไม่ให้เป็นอันตรายหรือเป็นพิษต่อจิตของเราเพราะถ้าสิ่งเหล่านี้มากระทบรูปมากระทบตาเกิดความรู้สึกขึ้นไม่สบายใจหรือสบายใจสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุให้เราขาดความสำรวมเพราะงั้นให้เรารู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นดีหรือไม่ดีเป็นประโยชน์หรือไม่ประโยชน์แต่เราระมัดระวังสำรวมท่านเรียกว่าสำรวมอินทรีย์รักษาไว้อย่าไปยินดียินร้ายกับสิ่งเหล่านั้นทำใจของเราให้เป็นปกติรักษาสภาวะของจิตอย่าให้มีความหวั่นไหวจะต้องเข้าไปถึงสมาธินี่งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆดังที่กล่าวแล้วถ้าเกิดขึ้นทางหูแล้วนำไปสู่ที่ใจรายงานไปที่ใจของเราเป็นจุดศูนย์กลางถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนประเทศไทยของเราจุดศูนย์กลางที่บริหารก็คืออยู่ในกรุงเทพอัตภาพร่างกายของเราถ้าจะว่าปฏิงานประเทศแล้วก็เป็นปฏิรูปประเทศมันสมควรหรือว่าเป็นกายนครแห่งกายไม่มีประตูมีทางเข้าโดยเฉพาะไม่เหมือนบ้านเรือนที่ทุกวันนี้อาจจะเปิดประตูหน้าต่างชอบใจแต่กายนครนี้มีประตูอยู่6ประตูด้วยกันเราตั้งใจให้รักษาไว้คือมานาสติไว้ให้เกิดในปัญญาไว้แต่รอบคอบใจกายนครเรารักษาพญาจิตตราชเป็นผู้ครองนครการทำงานเราต้องรู้จักข่มใจของเราไว้อย่าให้จิตใจของเรามันเป๋ไปในทางที่ไม่ดีเมื่อเรารักษาได้นั่นแหละชื่อว่าเราได้ก็คือได้ที่พึ่งอย่างดี
คนเราเกิดมาต้องการเป็นคนดีด้วยกันทุกคน แต่ทำไมไม่ได้เหมือนกันทุกคนทั้งที่สิ่งที่เราไม่ต้องการความทุกข์ยากความลำบากจากกรรมไม่มีใครปรารถนาแต่ก็ยังได้รับคนไม่ต้องการก็ยังได้รับโดยทั่วหน้าหรือด้วยมากด้วยกันเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็เราต้องใช้ให้ปัญญาคือเป็นผู้ที่มีปัญญานั่นเองปัญญาเราต้องเกิดจากการฟังเกิดจากการอบรมคือคิดพิจารณาไตร่ตรองหรือเรียกตามศัพท์ทางบาลีหรือตามภาษาเรียกว่าสุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟังเมื่อเราฟังแล้วมาติตรองเรียกว่าจินตามยปัญญาอันไหนที่มันเป็นประโยชน์เราก็ทำสิ่งนั้นพูดสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองแก่สังคมเรียกว่าเราคิดพิจารณาตีตรองกันดีแล้วปัญญาเกิดจากการอบรมอย่างเช่นเรามาภาวนาอย่างนี้เรียกว่าภาวนาวยปัญญาปัญญาเกิดจากการอบรมนี่เพราะงั้นการที่เราหาที่พึ่งตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นนาทางกระธรรมคือทำเป็นที่พึ่งท่านก็เน้นในเรื่องศีลเป็นเบื้องต้นศีลที่เราสมาทานเมื่อกี้เนี่ยเป็นหลักที่สำคัญอย่างยิ่งอาตมาคิดและพิจารณาและพูดอยู่เสมอว่าศีลเป็นหลักประกันชีวิตเป็นหลักประกันสังคมเป็นหลักประกันทรัพย์สมบัติเป็นหลักประกันความแตกแยกของครอบครัวเป็นหลักประกันความเสียหายของสังคมเป็นหลักประกันสุขภาพอย่างดีศีล5ประการถ้าเรารักษาได้เมื่อกี้ถึงได้คุยกันถึงว่าการให้ทาน100 ครั้งก็สู้การรักษาศีลครั้งเดียวไม่ได้การรักษาศีล100 ครั้งก็สู้จิตสงบครั้งเดียวไม่ได้เพราะงั้นความละเอียดอ่อนไปลงที่ใจจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเราถึงจะทำให้ทานก็ดีจะทำกิจการอะไรแม้ผู้จะบวชเป็นภิกษุสามเณรจะถวายทานอันใดก็จะรักษาศีลเพื่ออะไรเพื่อทำใจของเราให้สะอาดเสียก่อนนั่นเองนี่เราจะเห็นได้เพราะฉะนั้นศีลจึงมีความสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์อย่างยิ่งศีลเป็นที่พึ่งในเบื้องต้นศีลเป็นมารดาของกัลยาณธรรมทั้งหลายศีลเป็นประมุขเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงเพราะฉะนั้นเราจึงต้องชำระศีลให้สะอาดบริสุทธิ์อย่างนี้เมื่อเรามีศีลแล้วการที่เราจะทำหน้าที่ต่อไปคือที่พึ่งอันสำคัญอีกประการหนึ่งคือการได้ยินได้ฟังตั้งแต่เราเกิดมามีความรู้ความเราเกิดในประเทศไทยเราก็พูดภาษาไทยได้โดยยังไม่ได้ต้องศึกษาตามตำรับและได้ยินได้ฟังจากพ่อแม่เราก็จำได้พูดได้ตามวัยตามกาลนั่นคือการฟังเพราะฉะนั้นพหูสัจจะจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนอกจากนั้นในทางพระศาสนาทรงยกย่องผู้ที่เป็นปัญญาเลิศคือพระอานนท์เถระพุทธอุปถากฟังเทศที่ใดก็จำได้หมดแต่เราฟังเราไม่น่าจะเป็นไปได้ขนาดนั้นมีบางคนทุกวันนี้จำอะไรได้มากมายนั่นคือเป็นเพราะการฟังนั่นเองนอกจากนั้นการค้นตำรับตำราการคิดก็เกิดจากการปัญญาของเงินพาหุสัจจะจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อเรามีการฟังที่ดีเราแยกแยะในสิ่งที่ฟังเอามาประดับใจของเราให้มีความสะอาดให้มีที่พึ่งในอย่างดีนั่นก็เพราะการฟังนั่นเองเมื่อมีการฟังที่ดีเพราะว่าเราต้องมีกัลยาณธรรมเรียกว่าการมีการคบค้าสมาคมกับคนที่เป็นกัลยาณธรรมหรือกัลยาณชนนี่เรียกว่า
กัลยาณมิตราก็เป็นเพราะว่าเป็นผู้มีเพื่อนดีงามนั่นเองเราจะพบค่าสมาคมกับผู้ใดเราต้องนึกถึงว่าคนนั้นเป็นคนอย่างไรเป็นคนฉลาดหรือเป็นคนไม่ฉลาดหรือเป็นคนโง่หรือเป็นคนอันธพาลเราต้องรู้จักเลือกคนกันเพราะเรามีปัญญามีความฉลาดต้องเลือกคบไปคบกับคนที่ไม่มีปัญญาก็ได้รับแต่ความทุกข์ได้รับแต่ความสนิทพบกันขาดบุญขาดที่พึ่งไปแล้วดังนั้นท่านถึงให้ว่าให้คบคนที่ดีแม้ธรรมที่เราจะประพฤติก็เหมือนกันให้เป็นกัลยาณธรรมชนก็เป็นกัลยาณชนธรรมหมายถึงว่าธรรมที่ดีนั่นเองบุคคลที่ดีบุคคลที่ฉลาดคือเป็นฉลาดด้วยการกระทำฉลาดด้วยการพูดฉลาดด้วยการคิดคือผู้ประพฤติชอบหรือง่ายๆผู้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจนั่นเรียกว่าผู้ฉลาดหรือเป็นบัณฑิตหรือเป็นกัลยาณชนเมื่อเราได้คบค้ากับบุคคลเช่นนั้นเขาก็จะแนะนำในทางที่ดีเพราะฉะนั้นในขณะที่เราคบกัลยาณชนแต่ตลอดถึงเราจะฟังอะไรต้องสวัจจตาเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายในหลักทางพุทธศาสนาย่อมมีหลายท่านหลายองค์อย่างลาภพามในครั้งนั้นลาภพามอาจจะพูดถึงความเกี่ยวเนื่องของทานศีล ลาภพามเมื่ออยู่เป็นนานๆเกิดความเบื่อหน่ายในฐานะว่าอยากจะไปบวชไปขออาศัยพระจากใจให้ท่านบวชให้ปรากฏว่าเห็นว่าท่านเป็นคนแก่แล้ว จะทำอย่างไรจนเป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าประกาศในถ้ำขันสงฆ์ว่าใครอยากเห็นคุณหรือว่าผู้ประการะของพราหมณ์มีบ้างประกาศในถ้ำขันสงฆ์ในครั้งนั้นมีพระสารีบุตรซึ่งได้เคยรับอุปการะจากพราหมณ์เคยใส่ข้าวหั่นเกินทัพพีเดียวนั่นเองเพราะฉะนั้นทานจึงมีความสำคัญต่อเนื่องกับศีลเมื่อเท่านั้นแหละพระพุทธเจ้าประกาศยกลาภพามให้พระสารีบุตรเป็นอุปชาบวชให้ท่านจนได้รับเกียรติยศท่านเป็นผู้ที่มีความสำคัญหรือว่าเป็นวงกตัญญูกตเวทีเครื่องหมายของคนดีนั่นเอง ใช่แต่เครื่องหมายของคนดีคือสารีบุตรเป็นผู้มีความกตัญญูต่อพราหมณ์ต่อพราหมณ์พราหมณ์ก็เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระสารีบุตรคือเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายสวัจจตานั่นเองงานเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายเราตั้งใจท่านจะตั้งใจเพื่อดีปฏิบัติชอบตามธรรมวินัยของพระเจ้าจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์แม้ในบวชเป็นเมื่อแก่ก็ตามนี่คือสาเหตุความเกี่ยวโยงกันตั้งแต่ทานในการรักษาศีลเพราะงั้นพวกเราท่านทั้งหลายไม่ต้องวิตกว่าทานที่พวกท่านทั้งหลายได้ให้แล้วจะไม่มีประโยชน์มีประโยชน์อย่างแน่นอนพากันให้ทุกวันพระสารีบุตรได้รับอุปถัมภ์เพียงข้าวทัพพีเดียวจากลาภพามก็ยังได้เกิดประโยชน์จนเป็นเหตุท่านได้บวชนั่นคือสาเหตุอันหนึ่งเพราะงั้นแล้วพวกเราภาคภูมิใจครั้งหนึ่งอาตมาไปอยู่ในป่าบิณฑบาตตอนนั้นเป็นได้แต่ข้าวแต่ว่าได้หลายเป็นข้าวเหนียวได้หลายก้อนเดียวแต่ไม่มีอาหารมีโยมคนหนึ่งเอาเกลือมาใส่วันนั้นรอดชีวิตไปได้คือฉันข้าวกับเกลือนี่ก็ยังจะเลือกถึงบุญคุณเขาอยู่ แต่เดี๋ยวนี้พวกญาติโยมยิ่งพร้อมทุกอย่างเป็นปฏิรูปประเทศกายของเราที่ว่าปฏิรูปประเทศจน
ได้หลักการสำหรับสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรต่างๆเป็นประเทศที่มีบุคคลเฉลียวฉลาดมากอย่างนี้เป็นต้นที่ว่าปฏิรูปประเทศแม้แต่ภาพร่างกายของเราตมาว่าเป็นปฏิรูปประเทศเป็นประเทศอันสมควรคือควรแก่ทานควรแก่ศีลควรแก่ภาวนานี่มันควรอย่างนี้ไม่มีเพศอันใดไม่มีสัตว์ประเภทใดที่จะประเสริฐก็เหมือนมนุษย์ของเราจะไปสู่สวรรค์นิพพานก็เพราะความเป็นมนุษย์นี่เองดังนั้นถึงว่าสมควรอย่างยิ่งเราเกิดมาด้วยบุญกุศลแท้ๆเราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาพบของดีของที่ดีจะมีอยู่ของเราหมดแล้วเราจะไปที่ไหนก็นำสิ่งเหล่านี้ไปตลอดตมาเคยคิดว่าเราไปประพฤติปฏิบัติธรรมหาวิเวกตามป่าตามเขาลำเนาไผ่ผลที่สุดเวลาจะมาพิจารณาก็มีพิจารณาที่กายของเราดูกายที่ดูจิตดูที่วาจาของเรานี่เป็นหลักสำคัญกายจึงเป็นบ่อเกิดแห่งธรรมรูปธรรมนามธรรมก็อยู่ที่นี่เองเพราะงั้นให้พากันเน้นในการประพฤติปฏิบัติให้มากๆชีวิตของเราไม่ปล่อยท่าไม่รอช้าแล้วผ่านมาทุกวันถ้าตายอย่างความจงก็ตายทุกวันตายแต่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่ตายจนตายจากหมดลมหายใจนี่คือความตายให้เรื่องที่ว่าภัยที่เราหลีกไม่ได้อย่างที่พูดเมื่อกี้ภัย5ประการคือมรณะภัยนั่นเองต่างคนต่างจะต้องประสบด้วยกันทุกคนแต่การเปรียบเทียบว่าอัตภาพร่างกายนี้เปรียบเหมือนเรือนก็ได้เปรียบเหมือนของที่ยืมเข้ามาก็ได้แต่เหมือนเรือนหมายความว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างคำว่าเรือนของเราเดี๋ยวนี้เราสมมติว่าเป็นเรือนเป็นที่สุนัขแค่ประกอบไปหลายอย่างทั้งไม้ทั้งปูนทั้งสิ่งต่างๆหินทั้งทรายเราเรียกว่าบ้านหรือเรือนก็เมื่อมันแตกแยกออกไปความเป็นเรือนก็หายไปในความเป็นอนัตตาของบ้านความเป็นอนัตตาของคนก็เหมือนกันถ้าเราแยกผมแยกส่วนต่างๆออกไปผมขนเล็บฟันหนังแยกออกไปก็ไม่มีอะไรความเป็นคนก็ไม่มีแล้วความสมมติรถต่างๆถ้าแยกชิ้นส่วนออกต่างๆก็ความเป็นรถก็ไม่มีอันนี้ก็เหมือนกันเราเกิดมาก็ต้องตกอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยกันทุกคนแต่ผู้ฉลาดหาประโยชน์จากความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี้จนภาวะของจิตพ้นจากการเข้าไปยึดถือพ้นจากความไปเกิดในภพต่างๆได้ก็เพราะเรารู้จักใช้ชีวิตของเราให้เกิดประโยชน์นั่นเองเพราะเกิดความฉลาดนั่นเองหรือเราหาที่พึ่งของเราได้ดีที่สุดนั่นเองเพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายเมื่อมีโอกาสไม่เป็นผู้มีน้อยโอกาสแล้วเป็นผู้มีโอกาสพยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติรักษาธรรมเป็นอย่างที่เมื่อกี้ว่าศีลที่เราฟังอยู่ข้างท้ายสีเลนะสุขติยันติบุคคลจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ก็เพราะศีลนั่นเองสีเลนะโภคสัมปทานบุคคลจะประมูลด้วยโภคทรัพย์ทรัพย์สมบัติที่เราได้มาไม่สูญเสียหายก็เพราะเรามีศีลสีเลนะนิพพุติยันติเราจะถึงความดับทุกข์ดับร้อนได้ก็เพราะศีลนั่นเองนี่พูดถึงธรรมเพื่อทำเมื่อเป็นอย่างนี้จริงกริสุทักกตาคือเมื่อจิตอันใดที่เกิดขึ้นเราช่วยกันทำช่วยกันแก้เราอยู่อย่างนี้จิตของเราก็ได้ที่พึ่งมันประทำเป็นที่พึ่งธรรมกามจาเป็นผู้ใคร่ในธรรมที่ชอบในที่นี้ท่านเน้นธรรมนั้นมีมากมีทั้งส่วนกุศลและอกุศลมีทั้งส่วนที่เป็นกลางท่านจึงได้เน้นธรรมกามตานั้น
ใคร่เป็นผู้ใคร่ในธรรมที่ชอบนั่นเองอันใดเป็นไปทางชอบอันใดเป็นไปธรรมอันใดเป็นไปเพื่อความเจริญเราประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นให้เจริญก้าวหน้าและก็เพียรวิริยะเพียรประกอบเพียรละความชั่วประพฤติความดีนั่นเองดังที่กล่าวในเบื้องต้นความเพียรที่ควรประพฤติปฏิบัติเมื่อเรามีความเพียรอย่างนั้นวิริยะนั้นทุกคนมันเจดีบุคคลจะล่วงความทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรคนที่มีการศึกษาตั้งใจมีความเพียรขยันก็พ้นจากความโง่อย่างนี้เป็นต้นคนที่ตั้งใจทำมาหน้าที่ก็พ้นจากความเศร้าหมองของชีวิตเพราะอาศัยความเพียรอาศัยความขยันนั่นเองเห็นจะยกตัวอย่างบุคคลจะข้ามภพข้ามชาติก็เพราะมีความเพียรตั้งมั่นในความเพียรนั่นเองถึงที่มีนั้นทุกวัฏเจดีความเพียรอันนี้บุคคลจะร่วมความทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรสันโดษบางคนเป็นแต่เรื่องสันโดษก็ดีตามมีตามได้นั่นเนื้อหาสาระสันโดษจะยินดีตามมีตามได้หมายความว่าเราจะศึกษาเราจะประพฤติปฏิบัติการอันใดเราได้เท่าไรก็นั้นไม่ทำให้ตัวเดือดร้อนแต่ไม่ได้หมายนิ่งเฉยอยู่พอใจแล้วไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ใช่สันโดษกันนั้นสมมติว่าเรามีเท่านี้ก็พอใจเท่านี้แหละนี่เรียกว่าสันโดษในที่นี้เรามีครอบครัวก็สันโดษด้วยเพราะครอบครัวของเรามีข้าวของเงินทองเท่านี้ก็เพราะเราสันโดษแสวงหาในถูกทางจึงจะเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญเป็นไปเพื่อที่พึ่งเมื่อเรามี ความเพียรหรือมีความตั้งใจหรือมีความสันโดษอย่างนี้ปัญหาสำคัญเมื่อกี้แล้วได้กล่าวเรื่องสติซึ่งความระลึกได้เราจะทำจิตอันใดให้มีสติอยู่เสมอถ้าแม้เราจะมีวิชาความรู้สักปานใดถ้าขาดสติเมื่อไหร่เราจะเขียนหนังสือประพันธ์เราจะขับรถก็เสียหลักเพราะขาดสติเพราะงั้นอย่าให้ขาดสติหมายถึงความระลึกได้ระลึกก่อนทำก่อนพูดก่อนคิดเป็นสติหรือปัญญานี่ปัญญาคือความรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้รอบรู้ในกองสังขารก็ขยายออกไปกว้างขวางออกไปสิ่งทั้ง10ประการคือนาถาครธรรมทำเป็นที่พึ่งเราได้อย่างนี้ชื่อว่าเรามีเกาะคือที่พึ่งเราได้วิชาความรู้ได้กุศลมารักษาใจของเรามากนั่นถึงความดับทุกข์ดับร้อนได้ก็เพราะสิ่งเหล่านี้ที่มีธรรมะเป็นเครื่องประดับใจเราพ้นจากความโง่เพราะเรามีปัญญาเราพ้นจากความประมาทเลิศเพราะเรามีสติอะไรเหล่านี้เป็นต้นสรุปแล้วเราจะหาที่พึ่งได้โดยวิธีการอย่างไรอะไรได้แก่ที่พึ่งภายนอกได้แก่บ้านเรือนทรัพย์ของเงินทองเสื้อผ้าอาภรณ์อาจารย์ก็เรียกตัวที่พึ่งเหมือนกันที่พึ่งภายในคือบุญกุศลที่เรากำลังศึกษาอยู่ทุกวันนี้นี่ที่พึ่งผลที่สุดปัญญาเป็นเครื่องตัดสินที่มีความสำคัญจากยิ่งการที่จะไปสู่สวรรค์นิพพานหรือเจริญก้าวหน้าในชีวิตต้องมีปัญญานี่แหละเราได้ที่พึ่งอันประเสริฐนั่นที่ปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีอย่างนี้วันนั้นมันมีพวกท่านทั้งหลายคงจะได้หลายอย่างทานก็ได้ศีลก็ได้รักษาภาวนาก็ได้ฟังแต่ภาวนาก็ได้เจริญจนตกลงว่าเราไม่มีอะไรแล้วที่น่าเป็นห่วงเพราะมีทุกอย่างแล้วเหมือนคนที่ร่ำรวยไม่มีความวิตกกังวลเลยตอนนี้เราเป็นคนร่ำรวยอย่าเป็นคนจนก็แล้วกันคนจนไม่เป็นจนที่ไม่มีก็ยังมีคนหน้า
น่าให้น่าสงสารแต่จนไม่รู้จักพอจะว่าอย่างไรท่านยังจนเพราะจนปัญญาและจนใจเป็นคนจนทั้งโลกเป็นคนจนที่น่าสงสารที่สุดเพราะงั้นเราศึกษาอบรมเพื่อให้พ้นจากความเป็นคนจนนั่นเองพ้นจากให้พ้นจากความทุกข์ยากความลำบากมีแต่พึ่งที่ดีในชีวิตจิตใจของนั้นในที่สุดที่วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญที่พวกท่านทั้งหลายได้มาตั้งใจประพฤติปฏิบัติก็ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุมั่นขวัญยืนอายุยืนแล้วเราต้องให้ตั้งใจประพฤติเป็นอย่างวันนั้นมีที่วันผ่องใสก็มีแล้วเนี่ยผ่องใสทุกคนสุขะมีความสุขกายสุขใจพละมีกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาสามารถจะแก้ปัญหานั้นให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากต่อการทุกข์การทุกข์ทนดังแสดงมาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาวันก็มีด้วยประกาศนี